าคุณเป็นมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเทรด Forex บนมือถือให้ได้กำไรกับวิธีการเก็บสั้น Scalping ปิดจบในไม่กี่นาทีคลิปนี้ผมตั้งใจทำมาเพื่อคุณทุกคนก่อนอื่นผมให้ดูผลงานล่าสุดที่ผมทำกำไรมาได้$170ด้วยเทคนิคในคลิปนี้แล้วก็จะมีการถอนเงินช่วงท้ายให้ได้ดูกันด้วยว่าจะได้เงินจริงๆไหมสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชี XM ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือไม่ก็สามารถทำตามในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ได้ทำกันก่อนเลยก็คือการเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ก็คลิกเข้ามานะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ PC เพื่อนๆก็สามารถติ๊กเลือกขั้นตอนตามผมได้เลยลักษณะนี้สำหรับบนมือถือเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันก็จะมีแอป XM โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะก็ให้เพื่อนๆติดตั้งแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำตามนี้นะฮะให้กดคลิกลูกศรขวาซ้ายตรงนี้ก็จะขึ้นบัญชีเทรดของเราให้กดบวกเพิ่มบัญชีใหม่ก็ให้เรากดคลิกบัญชีจริงแล้วก็เลือก MT5 หรือว่า MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นให้ใช้เป็น Standard แล้วก็ดำเนินการต่อLeverage ตรงนี้แนะนำให้ใช้เป็น1 ต่อ 1,000 แล้วก็สกุลเงินนะครับก็จะให้ใช้เป็น USD ดอลลาร์นะครับและที่สำคัญที่สุดตรงนี้เลยรหัสพันธมิตรให้เพื่อนๆกดป้อนแล้วใส่ MTT 123แบบนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนในคลิปนี้และเวลามีโบนัสเงินคืนแล้วก็เงินฝากเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์นั้นด้วยนั่นเองอย่าลืมใส่กันนะครับหลังจากนั้นติ๊กถูกตรงนี้ดำเนินการต่อก็จะให้ตั้งรหัสผ่านของเราในบัญชีเทรดนี้โดยรหัสผ่านนี้นะครับเราก็จะนำไปล็อกอิน MT5 หรือว่า MT5 ซึ่งจำเป็นต้องมีตัวเลขภาษาอังกฤษแล้วก็อักขระพิเศษอย่างน้อย1ตัวเมื่อเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับกดดำเนินการต่อได้เลยแค่นี้นับก็จะเป็นการสร้างบัญชีเทรดใหม่เป็นที่เรียบร้อยซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากฝากเงินก็สามารถทำได้เลยโดยกดฝากเงินตรงนี้แล้วก็เลือกวิธีการฝากเงินส่วนตัวผมนับก็จะแนะนำเป็นพร้อมเพย์เพราะว่าตอนนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลือกธนาคารที่สะดวกได้เลยอย่างของผมตอนนี้นะก็จะใช้เป็นกสิกรแบงค์นะฮะให้กรอกจำนวนเงินฝากลงไปนะครับแล้วก็จะใช้เป็น USD ดอลลาร์นะฮะก็กรอกลงไปอย่างของผมเนี่ยก็จะฝาก$30นะช่องที่2นับก็จะแสดงยอดเงินเป็นเงินไทยนั่นเองนะก็ตกประมาณ 1,040 บาทนะครับก็ให้ติ๊กถูกฝากเงินได้เลยหน้านี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบหมายเลขบัญชีแล้วก็จำนวนถ้าถูกต้องนะครับก็ยืนยันได้เลยทางระบบนะครับก็จะขึ้น QR code นะครับมาให้เราแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปสแกนในแอป Mobile Banking ที่เราได้เลือกเอาไว้นั่นเองนะฮะหลังจากที่เราสแกนเงินฝากเรียบร้อยแล้วยอดเงินนะครับก็จะเข้ามาแสดงในบัญชีเทรดของเราแบบนี้ก็จะเป็นการฝากเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองคราวนี้เราจะใช้ MT5 หรือว่า MT5 ในการเทรดนะครับก็ให้ไปโหลดในส่วนของ MT5 นะหรือว่า Meta Trader 5มีทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store หลังจากที่เราโหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าเปิดมาครั้งแรกนะครับก็จะมีในส่วนของคำต้อนรับขึ้นมาลักษณะแบบนี้ก็ให้กดยอมรับตรงนี้นะฮะซึ่งทีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างลักษณะนี้ก็ให้เพื่อนๆมาดูด้านซ้ายบนตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นแล้วก็สังเกตปุ่มบวกตรงนี้คลิกเข้าไปแล้วทีนี้นับให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหา XM Global ก็จะมีขึ้นมาให้เราได้เลือกก็เลือกเป็นอันแรกนะครับหลังจากนั้นจะมีให้เราได้ลงชื่อเข้าใช้ซึ่งตรงนี้นับก็คือหมายเลข MT แล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่แอป XM แล้วเลือกไปที่ขีดซ้ายด้านบนแบบนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูให้ได้เลือกนะฮะแล้วก็เลือกไปที่พื้นที่สมาชิกกดต่อไปก็ให้เพื่อนๆมาดูภาพรวมบัญชีเมื่อกี้เราก็ได้เปิดบัญชีจริงเอาไว้แล้วถูกไหมครับก็ให้เราเลือกบัญชีนั้นแล้วก็หลังจากนั้นสังเกตในส่วนของปุ่ม3จุดนะฮะก็กดเข้าไปได้เลยให้เราคลิกเลือกข้อมูลบัญชีก็จะมีในส่วนของข้อมูลให้มาแบบนี้ให้เพื่อนๆนับสังเกตในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะฮะต้องเลือกให้ตรงกันกับใน MT5 นะซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็น XM Global MT5 9นะครับก็ให้มาเลือกตรงนี้เป็น XM Global MT5 9ให้ตรงกันแบบนี้แล้วก็หมายเลข
XMT นะฮะให้ Copy ไปเลยให้ใส่ตรงนี้นะฮะช่องลงชื่อเข้าใช้แล้วก็กรอกรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับสิ่งแรกเลยนะผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำกันก่อนนะครับก็คือในส่วนของมาตรงนี้นะครับคอสเตจเมนูแรกนะครับหลังจากนั้นติ๊กบวกตรงนี้นะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะก็จะเน้นเทรดคู่ทองคำนะครับก็ให้พิมพ์คำว่า GOLD หรือว่าโค้ดลงไปลักษณะนี้แล้วกดเลือกแล้วก็ให้เพื่อนๆกดย้อนกลับมาตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามีคู่ทองขึ้นมาแล้วในลักษณะนี้อยู่ด้านล่างสุดเลยนะฮะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้นะครับแล้วเลือกลบออกให้หมดเลยแบบนี้แล้วกดลบได้เลยซึ่งเพื่อนๆนะครับจะเห็นว่าอันนี้มันลบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในคู่เทรดนี้อยู่ดังนั้นก็ให้มาเลือกในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเลือกไปที่เมนูกราฟแล้วก็ติ๊กตรงนี้ให้เป็นในส่วนของคู่โกหรือว่าทองคำแบบนี้แล้วก็กดกลับมาที่เดิมนะครับหลังจากนั้นก็กดติ๊กลบออกได้เลยนะฮะก็จะเหลือในส่วนของคู่ทองคำคู่เดียวแล้วนั่นเองทีนี้สำหรับการตั้งค่าเริ่มต้นให้เพื่อนๆทุกคนจิ้มตรงหน้าจอให้มีเมนูกลมๆแบบนี้ขึ้นมาหรือถ้าคนไหนไม่ขึ้นมาเลือกตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้เนาะก็จะเป็นการตั้งค่าอินดิเคเตอร์ให้กดบวกตรงนี้แล้วเลือกตรงซิกแซกหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนช่วงเวลาจาก12เป็น5ส่วนตัวเลขอื่นไม่เปลี่ยนนะครับก็จะใช้ปกติเลยแล้วก็รูปแบบสีเลือกตามที่ตัวเองถนัดได้เลยหลังจากนั้นให้กดบันทึกขวาบนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาหน้าแรกแค่นี้ก็เป็นการเซตติ้งอินดิเคเตอร์ซิกแซกที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองแล้วทีนี้สำหรับคนใหม่ผมขอทำความเข้าใจ3เมนูด้านบนตรงนี้นิดนึงเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้เนาะก็คือเมนูที่มี M1 ตรงนี้ก็จะเป็น Time Frame หรือกรอบเวลาที่จะใช้เทรดอย่างในแนวทางเทรดวันนี้เราก็จะใช้แค่3 Time Frame ก็คือ M1 M5 และ M15 เท่านั้นอันนี้เราทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเนาะส่วนเมนูถัดมาตรงรูปนาฬิกาคืออะไรมันก็คือการตั้ง Buy Limit Sell Limit โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดเองสามารถลากไปวางจุดที่เราจะเข้าเทรดได้เลยแล้วก็รอให้กราฟมาถึงก็จะได้ออเดอร์ให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่ค่อนข้างสำคัญมากๆก็คือการกด Buy และกด Sell ด้วยตัวเองกด Buy ก็คือการกดขึ้นกด Sell ก็คือการกดลงนะครับแล้วให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตตัวเลขตรงกลางตรงนี้มันคืออะไรมันก็คือตัวเลขหลอดไซส์ก็จะมีผลกับพอร์ตของเราในการจะได้กำไรมากหรือน้อยหรือว่าขาดทุนติดลบก็จะอยู่ตัวเลขหลอดไซส์ที่เรากำหนดในช่องนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใหม่มีทุนไม่เยอะเริ่มต้นผมแนะนำให้กด 0.01 ก่อนก็ได้ให้คุ้นชินให้เทรดเป็นกันก่อนแต่ถ้าเกิดว่ารับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยส่วนตัวผมนะก็จะมีสูตรคำนวณนะก็จะเอาเงินทุนหารด้วย 1,000 เลยเช่นมีเงินทุน100เหรียญก็หาร 1,000 เท่ากับ 0.1 หลอตก็คือจะการลากได้ 1,000 จุดนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้เทคนิคเบื้องต้นผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจภาพนี้ก่อนคือวัฏจักรในตลาดนี้จะมีแค่3แนวโน้มก็คือขาขึ้นขาลงและช่วงไซด์เวย์ออกข้างซึ่งแนวทางในคลิปนี้เนี่ยก็จะเน้นเทรดในรูปแบบตามเทรนด์ก็คือรูปแบบอัพเทรนด์ขาขึ้นและรูปแบบดาวเทรนด์ขาลงส่วนช่วงของไซด์เวย์จะไม่ใช้เทรดนะครับอันนี้เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเนาะเรามาดูแพทเทิร์นอัพเทรนเทรดขาขึ้นกันก่อนโดยผมจะแบ่งออกเป็น3สเต็ปหลักๆในการวิเคราะห์เทรดนะครับสเต็ปแรกเปิด Time Frame 15 นาทีเราจะใช้เป็น Time Frame หลัก Time Frame แรกในการวิเคราะห์กราฟก่อนนะครับซึ่งผมก็จะใช้หาในส่วนของ Support แนวรับแล้วก็ Resistance แนวต้านโดยจะใช้ Swing Zigzag ดูแนวล่าสุดที่ใกล้กับกราฟปัจจุบันมากที่สุดหลังจากนั้นรอกราฟเกิด Break แนวหรือ Break of Structure หรือ Change of Collector เปลี่ยนโครงสร้างชนะแนวสวิงซิกแซกก่อนหน้าถือว่าเข้าเงื่อนไขสเต็ปแรกนี้อย่างในกราฟตัวอย่างตอนนี้ M15 ก็มีการทะลุเบรกแนวหรือว่าเกิดบอทกับช็อคเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแท่งนี้โดยจะเน้นหาจังหวะ follow by ตาม up trend ขึ้นไปนะครับแล้วมาดูสเต็ป2รอ Time Frame 5 นาทีคอนเฟิร์มปิดแท่งเขียวหรือว่าแท่งแดงก่อนต้องรอให้ปิดจบแท่งชนะเนื้อเทียนและไส้เทียนแบบ clean traffic ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับก็เหมือนกับในแท่งนี้เป็นแท่งเขียวบูลลิตยืนยันชนะแนวก่อนหน้าดูซ้ายมือเป็นคลีนทราฟฟิกไม่มีอะไรขวางกั้นแบบนี้ถือว่าคอนเฟิร์มหน้าเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วย่อมาสเต็ป3จะดู time frame 1 นาทีในการเข้า order trade โดยจะใช้ Fibo Retracement มองหา Key Level Zone ตรง 38.2 50 และ 61.8 ในการวาง order trade นั่นเองแล้วก็ TPSL ก็จะวางตรงจุดสูงสุดและต่ำสุดล่าสุดของสวิง Fibo อย่างในตอนนี้ผมก็จะตี Fibo จากจุด low ลากขึ้นไปหาจุด high ล่าสุดก็จะได้ Key Level Zone ตรง 38.2 50 และ 61.8 แบบนี้ก็รอให้กราฟลงมาเทสเราก็สามารถกดเข้าเทรดได้เลยเห็นไหมครับกราฟลงมาเทส 38.2 หรือ 0.382 แล้วก็ลงมาเทส 50 หรือว่า 0.5 ก็กดเข้าเทรดได้เลยหรือกรณีที่ลงมาเทสถึง 61.8 หรือ 0.618 เราก็สามารถเติมออเดอร์กด buy ได้เช่นกันเพราะยังถือว่าอยู่ในโซนการกลับตัว key level มีโอกาสที่กราฟอาจจะกลับตัวแล้วก็เด้งขึ้นไปต่อได้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลที่ใช้ key level โซนตรง 38.2 50 และ 61.8 ตรงนี้เพราะว่าจากสถิติกราฟมักจะมีโอกาสย่อลงมาเทสแล้วกลับตัวเด้งขึ้นไปต่อค่อนข้างสูงตามเทรนด์หลักนั่นเองเหมือนกับในตัวอย่างนี้กราฟก็สามารถขึ้นไปถึงในส่วนของสวิงไฮหรือว่าจุดที่ผมจะใช้ตั้ง TP แรกเอาไว้ด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะวัดในส่วนของจำนวนจุดหรือว่าระยะถ้ารวมกันนะครับก็เป็น1,000 จุดได้เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าวัด RR นะฮะสุดท้ายถ้ากราฟย่อลงมาตรงโซน Key Level ของเราแบบในตัวอย่างนี้ยังไงก็คุ้มอยู่ดีนะครับซึ่งแนวทางในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าต้องฟิกในส่วนของ RR 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2ผมจะเน้นเก็บสั้นพยายามแบ่งไม้เข้าโซนเน้นเก็บกำไรมากกว่าแล้วก็บางทีถ้ากราฟหน้างานจริงๆวิ่งเป็นเทรนสวยๆแบบสตรองเทรนที่แข็งแรงผมก็จะปรับเปลี่ยนให้ได้กำไรที่มากขึ้นด้วยเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆดูไปถึงช่วงท้ายคลิปก็จะเห็นแนวทางแล้วก็วิธีทำเนาะว่าจะทำยังไงให้ได้กำไรที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับสำหรับแพทเทิร์นดาวเทรนเทรดขาลงก็เหมือนกันเลยเพียงแค่สลับด้านกันโดยจะแบ่งออกเป็น3สเต็ปหลักๆในการวิเคราะห์เทรดสเต็ปแรก Time Frame M15 เป็น Time Frame หลักที่ใช้วิเคราะห์กราฟก่อนอย่างในกราฟตัวอย่างตอนนี้ก็มีการทะลุแนวรับซิกแซกด้านล่างทำให้เบรกแนวหรือเกิดบอทกับช็อคเป็นที่เรียบร้อยในแท่งนี้ย่อมาสเต็ป2 Time Frame M5 จะใช้ดูแท่งเทียนคอนเฟิร์มหน้าเทรดก็เหมือนกับในแท่งนี้นะครับเป็นแท่งแดง Bearish ยืนยันชนะแนวก่อนหน้าดูซ้ายมือเป็น Clean Trafficไม่มีอะไรขวางกั้นถือว่าเป็นการคอนเฟิร์มยืนยันแล้วว่าน่าจะมีโอกาสที่กราฟจะไปต่อนั่นเองแล้วก็สเต็ป3 Time Frame M1 จะหาจุดเทรดโดยจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยคัดกองโซนถ้าเป็นรูปแบบขาลงแบบนี้ก็จะตีจากสวิงไฮลงมาหาสวิงโลด้านล่างล่าสุดก็จะได้ Key Level Zone ตรง 38.2 50 และ 61.8 แบบนี้เลยหลังจากนั้นรอให้กราฟขึ้นมาเทสโซนก็สามารถกดเซลล์หรือว่ากด Follow ลงตามเทรนด์หลักได้เลยนั่นเองนะครับส่วน Stop Loss SL ก็จะวางตรงสวิงไฮ1ด้านบนแบบนี้แล้วก็ Take Profit TP จะวางไว้ตรงสวิงโลด้านล่างในการเก็บกำไรลักษณะนี้เลยยังไงเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมพาไปดูออเดอร์จริงๆในการเข้าเทรดกันเลยโอเคหลังจากที่เปิดกราฟมาผมก็เห็นแล้วเนาะว่าช่วงนี้กราฟ M15 ได้มีการเกิดเบรกหรือว่าทำบอสลงไปต่ำกว่าแนวรับก่อนหน้าแล้วผมก็ย่อมาดู Time Frame M5 ว่าจะสามารถเกิดแท่งคอนเฟิร์มได้หรือยังปรากฏว่ามีแท่งคอนเฟิร์มแบริดแท่งแดงยืนยันแล้วว่าชนะแนวเป็นที่เรียบร้อยกราฟมีโอกาสที่จะลงไปต่อได้สูงทีนี้ก็ย่อมาดูในส่วนของ M1 เพื่อหาจุดเข้าเทรดตามฟิโบก็วัดจากจุดสวิงไฮลากลงมาหาสวิงโลด้านล่างก็จะได้ Key Level โซนตรง 38.2 50 และ 61.8 เป็นที่เรียบร้อยแต่เหมือนว่ากราฟจะขึ้นมาเทส 38.2 แล้วนะแต่ปุ๊บลงปั๊บเลยเข้าไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะรอดูต่อไปนะฮะแล้วผมก็ตั้งในส่วนของเซลล์ลิมิตไว้ตรง 38.2 เลยที่กราฟขึ้นมาเทสก่อนหน้านี้แล้วก็SL ลากไว้สวิงไฮด้านบนแบบนี้กดส่งคำสั่งเรียบร้อยทีนี้ก็นั่งรอดูต่อไปโอเคหลังจากนั่งมาสักพักหนึ่งตอนนี้กราฟขึ้นมาแตะ
38.2 ที่ผมวางออเดอร์เอาไว้แล้วนั่นเองนะครับหลังจากนั้นผมตั้ง TP เอาไว้ด้านล่างตรงนี้ก็คือครึ่งส่วนลบ 25% นะครับเหตุผลที่ผมตั้งไว้ตรงจุดนี้ก็คือตรงระยะเลเวล0เนี่ยค่อนข้างแคบแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยทุกคนสังเกตดูนะครับกราฟเป็นช่วง Strong Trend วิ่งลงค่อนข้างแรงเลยผมจึงเพิ่มจุดรันเทนอีกครึ่งส่วนขึ้นมาตรงลบ 25% เพื่อให้ได้กำไรที่เยอะขึ้นนั่นเองอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเจอเทรนแรงๆเนี่ยโอกาสที่กราฟจะวิ่งไปในทางนั้นๆก็มีค่อนข้างสูงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกราฟค่อนข้างแกว่งนิดนึงนะวิ่งไปมาแถวๆนี้สักพักหนึ่งละผมก็จะตั้งเซลล์ลิมิตอีกออเดอร์หนึ่งเอาไว้ตรง 50% เผื่อไว้เผื่อกราฟวิ่งขึ้นไปถึงแล้วก็จะได้เป็นการเติมไม้ของผมด้วยนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเองกราฟก็สามารถขึ้นมาแตะตรง50เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและผมก็ได้ออเดอร์ที่2มาในตอนนี้ซึ่งถ้ากราฟมาทรงนี้แล้วผมก็ตั้งเซลล์ลิมิตเผื่อไว้อีกออเดอร์หนึ่งเลยตรง 61.8 กดส่งคำสั่งเรียบร้อยหลังจากนั้นกราฟก็มีการกระชากลงเลยตอนนี้ก็บวกมาประมาณ30กว่าเหรียญแล้วนะฮะซึ่งตรงออเดอร์ 61.8 เนี่ยที่ตั้งไปก่อนหน้านี้ผมว่ากราฟไม่น่าจะขึ้นมาถึงแล้วแหละกราฟก็มีการกระชากลงยาวๆแบบนี้เลยทีนี้ผมก็ได้มีการกดยกเลิกคำสั่งไปก่อนเพราะว่าตอนนี้หน้าจอมันค่อนข้างรกไปนิดนึงนะก็จะได้ดูแบบคีนๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยโอเคตอนนี้กราฟก็ลงมาถึง TP แรกของผมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปิดกำไรตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมก็จะถือไปถึงครึ่งส่วนตรงลบ 25% ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมตั้งค่าแสดงประวัติให้ได้ดูเนาะว่าเข้าตรงจุดไหนเข้าไปตั้งค่าแป๊บเดียวกราฟลงมาถึง TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอ้าวทำไมปิดออเดอร์เดียวแป๊บหนึ่งนะผมไม่ได้ตั้ง TP เอาไว้อีกออเดอร์หนึ่งเข้ามาดูตรงการซื้อขายตรงนี้นะครับซึ่งสำหรับคนใหม่นะครับหน้านี้นะครับก็คือเป็นการแสดงออเดอร์ที่เราถืออยู่ตอนนี้นะครับผมก็บวกฟ้าอยู่นั่นเองและถ้าหากว่าเราจะปิดออเดอร์ก็สามารถทำได้เลยกดตรง3จุดตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของสถานะขึ้นมาผมก็จะกดไปที่ปิดสถานะกำไรนะครับออเดอร์หน้าจอตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนั่นเองแล้วก็กำไรนะครับก็จะเข้าพอร์ตอยู่ตรงบาลานซ์ตรงบัญชีของเราเลยนั่นเองนะครับแค่นี้ก็เป็นการเทรดทำกำไรกับเซตอัพเงื่อนไขของรูปแบบดาวเทนเทรดขาลงใน1ชุดแล้วนั่นเองแล้วก็ผมให้ดูนิดนึงนะสำหรับการตั้งค่าฟิโบสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรเนาะอันนี้ก็คือค่าที่ผมใช้นะครับก็คือค่ามาตรฐานเลยเพียงแต่เพิ่มครึ่งส่วนลบ 25% ขึ้นมาเพื่อให้เก็บกำไรได้มากขึ้นในช่วงที่เป็น Strong Trend นั่นเองนะครับซึ่งจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับทีนี้เรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดขึ้นกันบ้างจังหวะนี้เนี่ยเปิดกราฟมาสเต็ปแรกตอนนี้ Time Frame 15 นาทีได้มีการทะลุแนวต้านขึ้นมาได้แล้วก็มีการเบรกเกิดช็อคขึ้นมายืนเหนือแนวได้แล้วในตอนนี้นะครับผมก็จะย่อไปดูในส่วนของ Time Frame M5 นะครับเพื่อหาแท่งยืนยันนะครับว่าช่วงนี้กำลังกลับตัวขึ้นจริงๆแล้วซึ่งก็มีนะครับเป็นแท่งเขียวหรือว่าแท่งบูลลิตแท่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะย่อลงไปที่ Time Frame M1 เพื่อหาจุดเข้าเทรดตรงโซน Key Level Fibo นั่นเองนะครับก็จะใช้ฟิโบตีจากจุดสวิงโลลากขึ้นไปหาจุดสวิงไฮล่าสุดด้านบนแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอยตรง 38.2 50 และ 61.8 แล้วนั่นเองหลังจากนั้นผมก็นั่งรอไปสักพักกราฟได้มีการลงมาเทส 38.2 แต่ผมวางออเดอร์เผื่อไว้เกินยังไม่ได้ออเดอร์นะครับขึ้นเป็นลิมิตอยู่แล้วก็ทีนี้ผมดูทรงกลัวตกรถก็เลยกดบายเข้าเทรดตรง38.2 แบบนี้เลยก็ยังเป็นโซน Key Level อยู่นะครับหลังจากนั้นก็ตั้ง Buy Limit ตรง 50 เผื่อไว้แล้วก็โซน 61.8 เผื่อไว้อีกออเดอร์หนึ่งกันกราฟย่อกลับมาลึกแล้วเด้งนะฮะผมก็จะจิ้มออเดอร์แรก 0.05 หลอดนี้ตั้ง SL ไว้สวิงด้านล่างแล้วก็ TP รอบนี้จะเก็บตรงตามเป้าหมายแรกตรงสวิงไฮ0ด้านบนก็จะวางไว้แบบนี้เลยเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่สตรองเทรนนะครับเป็นการช็อคกลับมาเพื่อทำทรงที่กราฟกำลังจะปรับตัวขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้จริงๆไหมผมก็เลยเก็บสั้นๆเป้าหมายแรกตรงเลเวล0ตรงนี้นะฮะ
โอเคหลังจากที่ตั้งเซตทุกอย่างแล้วกราฟก็มีการกระชากตัวขึ้นไปแบบนี้เลยผมก็คิดว่าไม่น่าจะลงไปรับออเดอร์ที่เหลือได้แล้วนะครับก็เลยกดลบออเดอร์ที่เหลือออกนะฮะเพื่อให้กราฟตอนนี้มันคีนแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้โฟกัสภาพหน้าจอออเดอร์เดียวตอนนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีการขยับ TP ลงมาหน่อยนะเพื่อสปีดนิดนึงประมาณ20จุดด้วยกันแล้วผมก็ให้ทิกนิดนึงนะกรณีที่กราฟขึ้นไปสูงแล้วเราสามารถลาก SL มาไว้หน้าทุนหรือว่าขยับให้มาใกล้จุดของเรามากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการ manage risk หรือทำให้ขาดทุนน้อยที่สุดจากตอนแรกที่เราตั้งไว้นะครับผมก็ตั้งไว้เผื่อตรง level Fibo 50 ตรงนี้แหละก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะถึง TP ไหมสำหรับในส่วนของชุดนี้ตอนนี้ก็ใกล้แล้วอีกนิดเดียวโอเคกราฟวิ่งมาชน TP อย่างสวยงามเลยอันนี้ก็คือรูปแบบ1ชุดเซตอัพเงื่อนไขในการเทรดขาขึ้นกับกราฟออเดอร์จริงๆเลยเพื่อนๆก็สามารถดูแล้วก็ลองนำไปฝึกฝนกันได้นะครับถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็สามารถดูวนซ้ำได้หรือคอมเมนต์ถามเข้ามากันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกับทุกคอมเมนต์เลยโอเคหลังจากที่เทรดทำกำไรมาได้แล้วผมก็จะมาถอนเงินให้ได้ดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วได้เงินจริงๆไหมกับ Broker XM นะครับก่อนอื่นผมให้ดูก่อนเนาะอันนี้คือบัญชีจริงบน MT5 ที่ผมเทรดมานะครับจำในส่วนของ ID ตรงนี้เอาไว้ก็ได้นะฮะก็อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆทุกคนไปตรงที่แอป XM กันก่อนหลังจากนั้นเปิดเข้ามาหน้าแรกตรงนี้ให้ทุกคนติ๊ก3จุดซ้ายบนตรงนี้ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกไปที่พื้นที่สมาชิกแล้วสังเกตจุด3จุดตรงนี้กดเข้าไปเลือกเมนูถอนเงินก็จะขึ้นช่องทางมาให้ได้เลือกนะครับว่าเราสะดวกถอนผ่านช่องทางไหนส่วนตัวผมก็ใส่ข้อมูลบัญชีไปแล้วเนาะในส่วนของบัญชีธนาคารออนไลน์ Banking Transfer ก็ให้เลือกธนาคารที่สะดวกได้เลยจะใช้กสิกรกรุงเทพหรือว่าไทยพาณิชย์ก็ได้นะครับขอแค่เป็นชื่อของเราเองนะฮะหลังจากนั้นก็กดถอนเงินทางระบบก็จะพาเรามาหน้านี้ก็ให้กรอกจำนวนเงินที่จะถอนซึ่งขั้นต่ำในการฝากหรือว่าถอนเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมก็จะกรอกจำนวนเงินทั้งหมดเลยในช่องสกุล USD 326 ดอลลาร์รวมเงินต้นบวกกำไรก็ถ้าคิดเป็นยอดเงินไทยประมาณ1,400 กว่าบาทนะฮะหลังจากนั้นให้ติ๊กถูกด้านล่างด้วยนะครับเป็นการยืนยันว่าเราจะถอนเงินจริงๆก็กดร้องขอไปได้เลยซึ่งทางระบบจะแจ้งว่าสำเร็จเราได้รับการร้องขอถอนเงิน 1,400 กว่าบาทของท่านแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอนเงินบนแอป XM เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทียอดเงินถึงจะเข้าบัญชีธนาคารของผมนะครับก็เวลาตอนนี้ที่ผมถอนเงินหรือว่าทำธุรกรรมเนี่ยประมาณ 3:44 นาที A few minutes later โอเคหลังสั่งถอนเงินแล้วแป๊บเดียวเองมีการแจ้งเตือนธนาคารกรุงเทพผมก็เข้าไปดูเนาะตรงบัญชีธุรกรรมรายการล่าสุดตอนนี้ได้มียอดโอนเข้ามาบัญชีของผม 1,400 กว่าบาทวันเดียวกันเลย24 กรกฎาคมเวลาก็ 3:46 นาทีผมสั่งถอนทำธุรกรรมตอน 3:44 นาทีเนาะยอดเข้ามาช่วง 3:46 นาทีก็ประมาณ2นาทีให้หลังเท่านั้นเองนะครับถือว่าค่อนข้างเร็วมากๆเลยแล้วก็ทีนี้ผมไปดูในส่วนของบัญชี XM ตรงพื้นที่สมาชิกเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้ยอดปรับเป็น$0เรียบร้อยสำหรับบัญชีเทรดนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะใช้แนวทางในวันนี้แนะนำนิดนึงพยายามใช้เครื่องมืออะไรให้คล่องก่อนแล้วก็ทำตามเงื่อนไขให้ครบตั้งแต่สเต็ปแรกทำเฟรม M15 เป็นทำเฟรมหลักที่เราจะใช้วิเคราะห์กราฟก่อนสเต็ปที่2ทำเฟรม M5 จะใช้ดูแท่งเทียนคอนเฟิร์มหน้าเทรดและสเต็ปที่3ทำเฟรม M1 จะหาจุดเข้าเทรดโดยจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยคัดกรองโซนก็จะได้ตรงตามเซตอัพเงื่อนไขเทรดแล้วนั่นเองและอย่าลืมไม่มีเทคนิคไหนที่จะแม่นยำ 100% เพื่อนๆต้องวางแผนบริหารเงินทุนให้ดีก่อนการเทรดทุกครั้งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝึกฝนแบ็กเทสหรือว่าลองนำไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ
สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็มีมูลค่านะแต่ผมไม่ได้เก็บเงินเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นขอแค่เพื่อนๆทำตามกฎเงื่อนไขแล้วก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับก่อนจากกันถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนเนาะแรกๆเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ